ามมาแล้วนะครับลงมาถึงบริเวณสัญญาณไฟแดงที่เป็นถนนที่จะเลี้ยวขวาไปทางหมู่บ้านโปรตุเกสได้นะครับได้รับสัญญาณไฟเขียวนะครับแต่ยังต้องชะลอก่อนเผื่อชาวบ้านผ่ามานะครับโอเคครับไม่มีอะไรครับผมขออนุญาตกลับรถเลยนะครับเพื่อที่จะได้เตรียมกลับขึ้นสะพานไปต่อซ้ายผ่านตลอดกลับขึ้นสะพานครับวิ่งกลับไปทางด้านศูนย์ราชการนะครับสว่างดีเหมือนกันนะครับในส่วนของตัวไฟถนนในใต้สะพานอโยธยาแม่น้ำจะมืดสักนิดนึงลงสะพานมาแล้วนะครับท่านที่มีความต้องการที่จะเลี้ยวซ้ายไปทางวัดพนัญเชิงนะครับจะต้องเบี่ยงซ้ายนะครับไม่ขึ้นสะพานให้เบี่ยงซ้ายไปเพื่อที่จะวนลอดใต้สะพานข้างหน้าแล้วกลับรถนะครับถึงจะไปเข้าถนนเส้นบางปะอินสายในไปทางด้านวัดพนัญเชิงได้นะครับไฟถนนดวงค่อนข้างเล็กนะครับจากที่ดูด้วยสายตาก็จะไม่สว่างมากนักนะครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่าฟิล์มหน้าเป็นฟิล์มเซรามิกดำความเข้มระดับ60ก็ได้วันนี้อาจจะยังไม่ดึกพอนะครับจึงยังไม่เห็นกลุ่มเด็กแว้นนะครับมาขี่รถเล่นกันหรือว่าจับกลุ่มนะครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามีฝนตกเขาก็เลยยังไม่ออกรอฝนหยุดก่อนสัญญาณไฟแดงข้างหน้าเป็นแยกอบจ.นะครับเดี๋ยวเราจะตรงไปจะเลี้ยวไปทางด้านหน้าบิ๊กซีถึงศูนย์ฟอร์ดเลยนะครับซึ่งถนนช่วงตรงนั้นจะมืดมากๆแล้วพื้นถนนเป็นพื้นลาดยางแอสฟัลต์นะครับหรือว่ายางมะตอยดำนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ากล้องเอาอยู่มากน้อยแค่ไหนนะครับนั่งรอสัญญาณไฟสัก20วินะครับรอดูสักแป๊บหนึ่งได้รับสัญญาณไฟเขียวแล้วนะครับตอนนี้กลับมาถึงแยกอยุธยาพาร์คนะครับซ้ายมือเป็นกรมการขนส่งทางบกนะครับได้รับสัญญาณไฟแดงอีกครั้งรอนานสักนิดนึง50 วิครับ